ผมดูจาก body language นะการแสดงออกสีหน้าท่าทางเนี่ยผมว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยก็อยากจะร่วมมือกับจีนในทางสร้างสรรค์อยู่ด้วยเหมือนกันเพราะอย่าลืมนะครับกลุ่มทุนต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่อต้านจีนหมดกลุ่มทุนที่มีผลประโยชน์ในจีนเนี่ยอยากจะค้าขายกับจีนในอเมริกาเนี่ยมันก็เยอะนะฮะแต่ตอนนี้ไอ้กลุ่มที่มองว่าจะต้องล้มจีนเนี่ยเพราะจีนจะมาขึ้นมันเป็นคู่แข่งของอเมริกาเนี่ยมันมีอิทธิพลมากกว่าดูแลปอดของคุณด้วยป๋อกิมกออีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ต้องทำด้วยหัวใจคือป๋อกิมกอสมุนไพรดูแลปอดที่มีกรรมวิธีการผลิตยุ่งยากและซับซ้อนรวมทั้งต้องใช้ความใส่ใจเป็นพิเศษตั้งแต่การคัดสรรส่วนผสมจากสมุนไพรที่ดีที่สุดเข้าสู่กระบวนการสกัดที่ซับซ้อนซึ่งทั้งกระบวนการใช้เวลาผลิต11 ถึง 13 วันสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ DB สัวเถาวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องจีนดาวเด่นในการประชุมซัมมิต G20 ที่อินโดนีเซียจริงๆระยะเนี้ยการประชุมต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีเยอะมีการประชุมอาเซียนที่เขมรเสร็จแล้วก็มี G20 แล้วก็มีเอเปกซึ่งกำลังประชุมกันอยู่ที่เมืองไทยเงี้ยก็มีการปิดถนนกันอย่างใหญ่โตมโหฬารก็น่าจะเป็นเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยนะฮะตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะหยุดงานไปทำไม3 วันแต่พอผมมาดูมาตรการปิดถนนแล้วผมกลัวเลยครับ เขาปิดแบบผ่านไม่ได้เลยอ่ะทีนี้งี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องเอเปกคลิปถัดไปเพราะตอนนี้มันหลายประชุมเหลือเกินต้องไล่ทีละอันพูดรวมไปเวลามันจะไม่กระชับไม่พอนะคือไอ้ G20 จบปุ๊บก็มาเอเปกแต่ทีนี้เอเปกเนี่ยปู่ไบเดนแกไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่แกประชุม G20 ปุ๊บแกรีบกลับไปเลยไปงานแต่งงานหลานสาวนะฮะที่จัดที่ทำเนียบขาวอันนี้ก็เป็นนัยยะอะไรบางอย่างเหมือนกันว่าการแสดงว่าอเมริกานี่จริงๆต้องการลดระดับความสำคัญของเอเปกลงมาคือเมื่อก่อนเอเปกเนี่ยเขตการค้าเสรีเอเปกเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์เอเชียแปซิฟิกของอเมริกาตอนนี้อเมริกาเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นอินโดแปซิฟิกแล้วมันก็มีอะไรพัฒนาขึ้นมาอีกเยอะแยะอันนี้เดี๋ยวเอาไว้เล่ากันคลิปหน้าวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง G20 กันก่อนอย่างที่ผมเท้าความไปG20 เนี่ยมันก็แตกออกมาจาก G7ใช่ไหมฮะในคลิปเก่าๆมี G7 เสร็จปุ๊บเสร็จแล้วมันก็มาเป็น G20 แล้วก็อะไรอันนี้ความเป็นมาเป็นไปเนี่ยก็ไปฟังคลิปเก่าๆดีกว่านะฮะวันนี้จะโฟกัสเรื่อง G20 อย่างเดียว G20 เนี่ยวันนี้มันก็หลากหลายแง่มุมนะถ้าข่าวทั่วไปที่คนคุยกันอยู่แล้วมีผู้เชี่ยวชาญมีข่าวที่นำเสนอออกมาก็ค่อนข้างเยอะรายละเอียดในการประชุมอะไรบ้างอันนั้นตรงนั้นผมก็จะไม่พูดถึงผมก็จะพูดในแง่มุมอื่นที่เป็นเกรดเป็นอะไรนำมาร้อยเรียงในแง่มุมที่คนอื่นยังพูดถึงกันน้อยนะครับเอาตรงเนี้ยมายกเป็นประเด็นอย่างที่เราทราบเนี่ยจีนตอนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจละขึ้นมาสูสีใกล้จะสู้กับอเมริกาได้ละเพราะฉะนั้นเวลาการประชุมระดับนานาชาติระดับโลกในแต่ละอันเนี่ยคนก็จะจับตามองเยอะแล้วทราบไหมครับในการประชุมครั้งเนี้ยสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนเนี่ยเรียกว่าเป็นค่อนข้างจะเป็นดาวเด่นที่ไปจับตาเลยการประชุม G20 เนี่ยมันก็จะมีที่เขาเรียกว่าประชุมนอกกรอบหรือ bilateral trade summit ก็คือผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างไม่ค่อยมีเวลากันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะฉวยโอกาสที่มีการประชุมระดับโลกเนี่ยมาหาโอกาสคุยกันในแง่มุมในรายละเอียดในประเด็นต่างๆที่ต้องการจะคุยซึ่งเป็นไงก็มาแล้วก็เจอกันคุยกันเลยทีเดียวปรากฏว่าสีจิ้นผิงเนี่ยมีคนอยากเข้าพบเยอะเลยนะฮะเยอะเลยมีผมจะโฟกัสหลักๆเด่นๆก็2รายอย่างที่ทราบสีไบเดนอันนี้สำคัญแน่นอน2มหาอำนาจนะยักษ์ใหญ่กับยักษ์รองเจอกันก็คุยอะไรกันบ้างแล้วก็มีประเทศอื่นๆประเทศเล็กประเทศน้อยแล้วมีอีกอันหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นข่าวเป็นประเด็นขึ้นมาแต่ว่าไม่มีการคุยกันไม่มี official bilateral talk เป็นการคุยกันนอกรอบแต่กลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วนักข่าวไปจับภาพคือเรื่องสีกับทรูโดของอเมริกาของแคนาดาอันนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาเดี๋ยวเรามาไล่2ประเด็นนี้เป็นพิเศษนะฮะก็มีสีไบเดนเจอกันจับมือกันเมื่อวันที่14พฤศจิกายน
นะที่ผ่านมาเนาะแล้วก็สีก็เจอใครอีกก็มีเจอกับประธานาธิบดีมาครองนี่ก็ผู้นำหลักๆใหญ่ๆของยุโรปเนี่ยก็จะมาคุย bilateral กับสีจิ้นผิงหมดเลยมาครองก็พูดว่าอยากจะไปเยือนจีนประมาณต้นปีหน้าปี23นะครับเขาอยากจะไปคุยเรื่องยูเครนคืออยากจะขอความช่วยเหลือจากจีนพูดง่ายๆว่าจีนเนี่ยมีอิทธิพลกับรัสเซียให้ไปคุยกับรัสเซียหน่อยเรื่องสงครามยูเครนจะยุติยังไงผมว่านะตรงนี้มันไม่ใช่ฝรั่งเศสจะสามารถมาเป็นเจ้าภาพนะชักนำเหตุการณ์ระดับนี้ให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยฝรั่งเศสเอาพูดง่ายๆผมว่าฝรั่งเศสยังเล็กไปที่จะมาเป็นตัวเชื่อมตรงนี้ถ้าไม่งั้นนะมันจะเหมือนอะไรรู้ไหมมันจะเหมือนกับตอนที่มาครองไปพบกับท่านปูตินที่มอสโกเจอจับนั่งโต๊ะยาว2ฝั่งโต๊ะ คุยกันไอ้เลขา UN ก็โดนแบบเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวผมว่าไม่อยากให้บรรยากาศมันออกมาอย่างนั้นนะมันจะดูว่าเหมือนกับเล่นการเมืองภายในหรือเปล่าหาคะแนนเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เดี๋ยวรอดูกันยังมีเวลาอันนี้สีมาครองสเปนเขาก็มาคุยแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องทั่วไปเรื่องเทรดเรื่องการค้าการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแล้วก็ทางอิตาลีก็มาคุยอาร์เจนตินาก็มาคุยเกาหลีก็มานะฮะเกาหลีเซเนกัลแต่อย่างพวกอย่างอาร์เจนตินาอย่างเรื่องเซเนกัลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการคุยกันในลักษณะการร่วมมือการพัฒนาความช่วยเหลือต่างๆว่าจีนจะซัพพอร์ตอะไรบ้างเพราะอย่าลืมนะฮะจีนเนี่ยยุทธศาสตร์ของจีนเนี่ยที่ประกาศออกมาตอนนี้เนี่ยตอนนี้มันมี BRI Belt and Road นะครับแล้วมันก็มี Global Initiative นะครับเป็นยุทธศาสตร์ที่การพัฒนาพูดง่ายๆว่าเป็นการร่วมมือการพัฒนารุ่งเรืองร่วมกันเป็นลักษณะ Cooperative การร่วมมือในลักษณะของ Partnership เป็นพูดง่ายๆเป็นเหมือนกับมิตรสหายอย่างเงี้ยเรามาร่วมกันพัฒนากำหนดทิศทางเติบโตไปด้วยกันจีนเขาเน้นแนวนี้ก็จะพูดในลักษณะนี้ผมจะขอพูดถึงออสเตรเลียนิดนึงการประชุมระหว่างสีกับอัลบานิสเนี่ยก็พบกันครั้งแรกหลังจากสกอตต์มอริสันลงจากตำแหน่งไว้แล้วอัลบานิสเนี่ยประชุมกับจีนเนี่ยแกจะเน้นเรื่องการเทรดนะเรื่องพาร์ทเนอร์ชิพในเรื่องการเทรดแกบอกว่าจีนเนี่ยนะเป็นtrading partner ที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นดูตอนที่ยุโรปตกต่ำทั้งโลกตะวันตกเวสเทิร์นเนี่ยตกเศรษฐกิจถดถอยอย่างเป็นเวลานานแต่ GDP ของออสเตรเลียพุ่งขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรครับเพราะออสเตรเลียค้าขายกับจีนประเทศเดียวเลยค้าขายออสเตรเลียเนี่ยไอ้พวกวัตถุดิบต่างๆพลังงานถ่านหินไวน์เนื้อสัตว์อะไรผลิตภัณฑ์นมหรืออะไรเนี่ยที่จีนสั่งเข้าจากออสเตรเลียนี่เยอะมากอัลเบอร์นิสเนี่ยพูดเองว่าจีนเนี่ยเป็นที่เขาเลยบอกว่า the largest trading partner นะมากกว่า USญี่ปุ่นเกาหลีรวมกันซะอีกคือจีนเนี่ยเป็นประเทศเทรดดิ้งสำคัญอันดับหนึ่งของออสเตรเลียเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการฟื้นฟูความสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางการค้าเนี่ยกลับมาให้เป็นปกติจะทำยังไงเนี่ยมันต้องมีการเริ่มต้นละซึ่งการมีการเจรจาอันเนี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนักวิเคราะห์เขาก็มองกันว่าอันนี้มันเป็น positive signหรือว่าเป็นสัญญาณในทางบวกกันนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างออสเตรเลียกับจีนอันดับแรกที่ผมมองเนี่ยคือ 1. นายอัลเบอร์นิสเนี่ยเป็นคนคุยรู้เรื่องแล้วไม่เหมือนสกอตต์มอริสันเนี่ยตอนหลังห้าวจัดเกินไปเนี่ยคนออสเตรเลียเขาก็เอาออกไปแล้วไล่ออกไปไม่ให้เป็นนายกป่านนี้แกไปกลับไปขายรังนกอยู่แถวไหนผมก็ไม่ทราบนะไม่มีใครคือพอลงจากเวทีแล้วหายสาบสูญไปเลยไม่เหมือนเควินรัชอดีตนายกออสเตรเลียอีกคนนึงแกเดี๋ยวนี้แกยังมาเป็นแขกรับเชิญนะออกตามรายการต่างออกหนังสือวิเคราะห์ความสัมพันธ์ออสเตรเลียกับจีนซึ่งแกก็พูดได้น่าฟังนะในมุมมองของชาวตะวันตกก็อันนี้ถ้าใครสนใจลองไปติดตามดูอดีตนายกที่ชื่อเควินรัชเนี่ยแกก็พูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์จีนสหรัฐในมุมมองของฝรั่งซึ่งก็น่าฟังอยู่ทีนี้เนี่ยทางสีเนี่ยเขาประธานาธิบดีสีเขาก็ตอบมาเขาบอกว่าความสัมพันธ์จีนออสเตรเลียนี่มีความยากลำบากที่ผ่านมา
ก็เนื่องจากสาเหตุอะไรก็อย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยจีนกับออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่สำคัญในพื้นที่เอเชียแปซิฟิกนะครับสีก็ใช้คำว่าหย่าไท่ตี้ชีก็คือพื้นที่ในพื้นที่เอเชียแปซิฟิกเนี่ยเป็นประเทศที่สำคัญควรที่จะมีการเสริมความสัมพันธ์กันเข้าไว้ในระดับปกติทีนี้ผมจะมาอ่านท่าทางที่เขาเรียกว่า body language กันนิดหนึ่งประธานาธิบดีสีเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยเขาเรียกภาษาทางกายเวลาพูดคุยเนี่ยกับผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยการแสดงออกเนี่ยมันไม่เหมือนกันการแสดงออกเวลาพูดกับนายกรัฐมนตรีอัลเบนีสกับปู่ไบเดนของผมเนี่ยแล้วก็คุยกับมาครองคุยกับสเปนคุยกับประเทศอย่างโคเรียเซเนกัลก็อีกอย่างคุยกับโคเรียเนี่ยค่อนข้างหรือเซเนกัลก็จะรีแลกซ์นิดนึงใช่ไหมฮะประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยก็ยิ้มแป้นตลอดเวลาซึ่งผมดูแล้วท่านก็น่ารักดีนะแต่ทีนี้เวลาสีคุยกับปู่ไบเดนผมเนี่ยเดี๋ยวจะพูดถึงปู่ไบเดนหรืออัลเบนีสเนี่ยผมว่าอ่านภาษากายนะสีหน้าท่าทางค่อนข้างจะมีสีหน้าแววตาค่อนข้างจะมีความเปิดเผยเปิดกว้างและจริงใจมีอะไรมาคุยกันผลประโยชน์ของจีนอันนี้ผมอ่าน hidden message นะผลประโยชน์ของจีนคือการค้าขยายช่องทางทางการค้าใช่ไหมฮะเราไม่ต้องการจะไปลบกับใครเราไม่มียุทธศาสตร์ไปตั้งไอ้นาโต้1นาโต้2นาโต้3ยุทธอินโดแปซิฟิกออคูสไฟไอจะมาลบกับคนนู้นคนนี้เรากลุ่มที่เราตั้งเนี่ยเราเป็นกลุ่มค้าอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงถึงจะกลับมาร่วมกันแล้วก็แสดงความเปิดเผยจริงใจว่าจีนเนี่ยไม่ได้ต้องการจะส่งออกอุดมการณ์ส่งออกรูปแบบการปกครองของจีนสิ่งที่จีนต้องการเนี่ยก็คือจับมือกับประเทศต่างๆเนี่ยทำการค้าแล้วก็แสวงหาความรุ่งเรืองร่วมกันสีหน้าแววตาเนี่ยก็คือจะออกในการเปิดกว้างพร้อมรับฟังเปิดเผยจริงใจส่วนอัลเบนีสเนี่ยเขาจะรู้สึกค่อนข้างจะเกรงนิดหนึ่งจะเครียดนิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะต้องแบกรับความกดดันอะไรหลายอย่างหนึ่งเขาเป็นประเทศในกลุ่มเครือข่ายของอเมริกาประเทศที่พูดภาษาอังกฤษนะฮะหรือว่ากลุ่มแองโกลแซกซอนเนี่ยเขาก็ต้องเดินตามอเมริกาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ระหว่างออสเตรเลียกับจีนเนี่ยกลับมาเป็นปกติเขาก็จะสงวนท่าทีนิดหนึ่งเวลาพูดเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างซีเรียสเคร่งเครียดนิดหนึ่งแต่ว่ามีความจริงใจที่ว่าต้องการเห็นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับออสเตรเลียกลับมาเป็นปกติซึ่งอันนี้นักวิเคราะห์ต่างๆก็วิเคราะห์ตรงกันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเอาละที่แล้วมาเป็นยังไงเราไม่ต้องไปพูดถึงนายสกอตต์มอริสันแต่ว่านับต่อจากนี้ไปเนี่ยจีนกับออสเตรเลียเนี่ยก็จะมีจุดเริ่มที่จะมาคุยกันได้ละว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กลับไปปกติยังไงทีนี้เอามาดูปู่ไบเดนบ้างปู่ไบเดนเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมห่วงแกพูดกันตรงๆแกก็อายุเยอะแล้วอ่ะแกก็เหมือนคุณปู่ผมเนี่ยเหมือนคุณปู่คนหนึ่งเนี่ยแหละคุณปู่ไบเดนเนี่ยตอนแรกผมก็กลัวนะแกจะหลุดอีกหรือเปล่างานเนี่ยปรากฏว่าแกไม่หลุดออกมาดีใช้ได้เลยระดับหนึ่งเลยล่ะแกไปพูดที่แคนเบอร์เดียเนี่ยแกไปพูดผิดว่าประเทศแคนเบอร์เดียกลายเป็นโคลัมเบียอีกแล้วผมก็กลัวโอ้ยงานนี้ปู่จะหลุดอีกหรือเปล่าเอาใจช่วยผมกลัวแกจะพูดอินโดนีเซียเป็นอินเดียไม่ใช่อะไรปรากฏว่าเฮ้ยปู่ไม่หลุดงานนี้ไม่หลุดดีใช้ได้เลยล่ะแบบดูแล้วแบบสมศักดิ์ศรีเป็นผู้นำประเทศมหาอำนาจนะอันนี้ต้องชมแกนิดนึงเอาเริ่มตั้งแต่ตอนจับเบอร์กันก่อนก็มีคนนักวิเคราะห์ภาษากายหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมสีจิ้นผิงยืนกลางเวทียืนรอเงี้ยแล้วปู่ไบเดนต้องวิ่งเดินเข้ามาหากึ่งเดินกึ่งวิ่งจับเนี่ยสีจิ้นผิงขยับนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองนักวิเคราะห์เขามองว่าอันตรงเนี้ยเป็น power play ไอตอนถ่ายรูปแล้วมีธงข้างหลังอ่ะทีนี้จะมองอีกแง่มุมหนึ่งก็ได้ถ้าจะมองว่าเป็น power play นะหมายความว่าชั้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่านะจีนเขายังไม่เล่นอย่างนั้นหรอกเขารู้ตัวดีว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัวแกมาถึงก่อนแล้วถ้ามาถึงก่อนแล้วยืนแล้วก็ธงอยู่ข้างหลังเนี่ยตรงนั้นเป็นฉากนะช่างภาพรอถ่ายรูปเนี่ยถ้าคุณเดินออกไปคุณจะหลุดเฟรมคุณมาถึงก่อนคุณยืนรอปู่ไบเดนมาถึงทีหลังก็เดินเข้ามาหาลุงศรีก็ขยับสีตาต้าไปก็จับมือเช็คแฮนด์กันอะไรตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าเพราะถ้าแกเดินไปหาไบเดนเนี่ยแกจะหลุดเฟรมแล้วหลุดออกจากตรงนั้นมันก็จะดูไม่ดีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองทีนี้มาในเรื่องการประชุมบ้างเขาคุยอะไรกันระหว่างสีตาต้ากับปู่ไบเดนผมเนี่ย
ก็มีหลายเรื่องหลายประเด็นและ climate change global macroeconomic stability เสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจโลกนะเรื่องแน่นอนตอนนี้มันก็จะต้องมีเรื่องสาธารณสุขเรื่อง health เรื่องโควิด -19 เรื่องของอาหาร food security ก็ยังหยอดมานิดนึงขาดไม่ได้ทุกการประชุมเนี่ยมันก็จะต้องมีพูดเรื่องซินเจียงกับทิเบตซินเจียงกับทิเบตทุกครั้งการประชุมระหว่างตัวแทนสหรัฐกับจีนเขาจะต้องมีพูดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ไต้หวันด้วยนะครับแต่ก็ยังบอกว่าทางเรายึดมั่นวันไชน่าโพลิซีนะคือจีนมีหนึ่งเดียวไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนแต่ว่าแกจะค้าอาวุธกับไต้หวันตลอดเสร็จแล้วพอพูดจบปุ๊บก็บริษัทต่างๆพวกเรเทียนแมคโดนัลด์ดักลาสอะไรล็อกฮิดมาตินก็ไปจนสุดท้ายเนี่ยจีนเขาแซงชั่นพวก CEO บริษัทต่างๆเหล่านี้โดนกันไปหมดแล้วอันนึงก็บอกวันไชน่าโพลิซีอีกด้านหนึ่งก็สนับสนุนการขายอาวุธให้ไต้หวันเหมือนกันภาษา body language เนี่ยเวลาคุยกันเนี่ยดูสีหน้าแววตาท่าทางเนี่ยประธานาธิบดีสีเนี่ยค่อนข้างจะเปิดอกจริงใจพร้อมที่จะรับฟังอยากจะให้มีความร่วมมือเกิดขึ้นจริงๆซึ่งท่าทีฝ่ายปู่ไบเดนเนี่ยก็จะเป็นอีกอย่างก็จะเป็นบุคลิกแบบเขาเรียกอะไรสงวนท่าทีแต่แกก็เท่นะแกนั่งฟังแกแบบแล้วก็ยังดูแบบสง่างามสมเป็นผู้นำประเทศมหาอำนาจแต่ว่าคำพูดของทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่พูดออกมาเนี่ยมันก็เป็นภาษาการทูตทั้งนั้นแหละคือไม่มีคำแปลได้หลายอย่างพูดออกมาแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอันหนึ่งนะครับอันหนึ่งที่ผมอยากจะมาพูดคำพูดของไบเดนเนี่ยไบเดนก็พูดได้ค่อนข้างดีนะแกบอกว่าเรามีความรับผิดชอบหมายถึงว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยร่วมกันเพื่อแสดงให้เห็นว่าทั้งอเมริกาและจีนเนี่ยสามารถบริหารจัดการความแตกต่างระหว่างสองฝั่งเนี่ยเพื่อป้องกันการแข่งขันที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งและแสวงหาทางออกร่วมกันในการแก้ปัญหาระดับโลกฟังดูดีเลยล่ะแต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยแกจะทำอะไรได้แค่ไหนเพราะอย่างที่เราทราบเนี่ยปัญหาการเมืองจีนเนี่ยสีแกค่อนข้างจะคุมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ว่าอเมริกานี่มันคนละเรื่องเลยนะตอนนี้ริพับลิกันได้คุมสภาใช่ไหมปู่ไบเดนแกอยู่เดโมแครตแกจะออกกฎหมายแกจะออกนโยบายอะไรมันก็ลำบากมีการขัดแข้งขัดขากันตลอดเวลาแล้วกลุ่มในอเมริกาเนี่ยกลุ่มผลประโยชน์เต็มไปหมดกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มค้าอาวุธกลุ่มอะไรแล้วมันจะมีในทุนอยู่เบื้องหลังที่สนับสนุนเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยพอคุณผมสนับสนุนคุณนะแล้วเสร็จแล้วพอคุณเป็นได้รัฐบาลคุณจะต้องทำอย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มยิวที่เขาเรียก IPAC เนี่ยเป็นกลุ่มทุนสำคัญเลยที่อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนรัฐบาลอเมริกามันก็ต้องสนองตอบนโยบายเขาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปู่ไบเดนเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยที่ผมอ่านจาก body language นะท่าทางจริงๆปู่แกก็อยากที่จะใจหนึ่งแกก็อยากที่จะกลับมามีความสัมพันธ์กับในทางที่ดีกับจีนเนี่ยมีการพัฒนามีการร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการค้าแต่ว่าแกทำอะไรได้ก็เราจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะจริงๆแล้วนะนโยบายต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยในยุทธศาสตร์ระดับโลกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวหรอกมันมี1 2 3 4มันมีหลายซีนาริโอถ้าอันนี้ผลักดันการลบกับจีนถ้าไปไม่ได้มันมีทางเลือกอื่นไหมถ้าเราเดินแนวสันติกับจีนผลออกมาเป็นยังไงอะไรดีกว่าหรือเราจะเดินกลางๆต้านไปด้วยร่วมมือไปด้วยเขาจะมีหลายแพ็กเกจแต่ตอนนี้น้ำหนักมันไปทางมองจีนเป็นปฏิปักษ์แต่ผมดูจาก body language นะการแสดงออกสีหน้าท่าทางเนี่ยผมว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยก็อยากจะร่วมมือกับจีนในทางสร้างสรรค์อยู่ด้วยเหมือนกันเพราะอย่าลืมนะครับกลุ่มทุนต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่อต้านจีนหมดกลุ่มทุนที่มีผลประโยชน์ในจีนเนี่ยอยากจะค้าขายกับจีนในอเมริกาเนี่ยมันก็เยอะนะฮะแต่ตอนนี้ไอ้กลุ่มที่มองว่าจะต้องล้มจีนเนี่ยเพราะจีนจะมาขึ้นมันเป็นคู่แข่งของอเมริกาเนี่ยมันมีอิทธิพลมากกว่านะครับอันนี้ผมก็จะขอจบเรื่องสีไบเดนเอาไว้แค่นี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องเหตุการณ์อินซิเดนต์สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือจัสตินทรูโดกับสีอันเนี้ยสนุกมากจัสตินทรูโดเนี่ยไม่มีการพบเป็นเขาเรียกว่า official bilateral กับสีจิ้นผิงเลยนะครับเป็นการพูดคุยกันนอกรอบเฉยๆเกิดอะไรขึ้น
มีคลิปอยู่เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูแต่ว่าอันเนี้ยจริงๆมันก็มีเยอะแยะนะคือประธานาธิบดีสีเนี่ยพูดภาษาจีนแล้วล่ามแปลพอล่ามแปลเนี่ยสื่อมวลชนทั้งโลกจับมันคำแปลมันก็ออกมาเลยมันจริงๆไปหาดูที่อื่นก็ได้มีเยอะแยะนะฮะคือสีเนี่ยเขาเข้าไปพูดกับทรูโดของแคนาดานายกแคนาดาเขาก็บอกว่าประธานาธิบดีสีก็บอกว่าไอ้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยทำไมมันถึงลีกหรือว่าหลุดไปถึงสื่อมวลชนทั้งที่อันนี้เป็นการคุยกันนอกรอบนะที่เรียกว่า off the record ใช่ไหมครับหลุดไปถ้าเกิดว่าแคนาดาเนี่ยมีความจริงใจต่อกันในการพูดคุยเนี่ยเราสามารถร่วมปรึกษาหารือกันอย่างสร้างสรรค์ได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นความสัมพันธ์ระหว่างจีนแคนาดาต่อไปเนี่ยก็เขาใช้คำว่าผู้เข่าซัวแหละหมายถึงว่าต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยพูดยากละถ้าเกิดว่าไม่มีความจริงใจเนี่ยเสร็จแล้วถีก็พูดไปล่ามก็แปลไปนะฮะปรากฏว่าล่ามเนี่ยยังแปลประโยคสุดท้ายยังไม่เสร็จเนี่ยจัสตินทรูโดที่ฟังสีอยู่เนี่ยก็พูดแทรกล่ามขึ้นมาเลยบอกว่าในแคนาดาเนี่ยเราเชื่อมั่นในการพูดจาแบบแฟร์คือเปิดเผยตรงไปตรงมาและหวังว่าจีนกับแคนาดาเนี่ยเราจะทำงานด้วยกันร่วมกันอย่างสร้างสรรค์แม้ว่าเราจะมีความแตกต่างใช่ไหมครับพอมาพูดถึงตนนี้ประธานาธิบดีสีก็ยกมือขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเซียนช่วงเจ้าเถียวเจียนคือหมายความว่าถ้าแปลตรงนะมันแปลว่าคุณต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมาก่อนกำหนดเงื่อนไขขึ้นมาก่อนว่าจะคุยเรื่องอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ในรายละเอียดต่อไปว่าจริงๆสื่อที่สีจิ้นผิงสื่อไปถึงทรูโดเนี่ยมันน่าจะหมายถึงอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นนะฮะคือสรุปย่อๆก็คือสีบอกทรูโดว่าไอ้ที่เราคุยกันเนี่ย off the record เนี่ย unofficial เนี่ยทำไมคุณเอาไปบอกสื่อมวลชนมันไม่เหมาะสมทรูโดแกก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยนี่เป็นเรื่องปกติแคนาดาผมไปคุยกับผู้นำประเทศอื่นเนี่ยประชาชนผมก็ต้องรู้ด้วยเปิดเผยอันนี้คือวัฒนธรรมของเราใช่ไหมตรงนี้เนี่ยนะมันคืออะไรรู้ไหมผมจะเปรียบเทียบให้ฟังคือมันเหมือนกับทรูโดเนี่ยแกเอาคำพูดแบบหลักการนี่คือพูดยังไงก็ถูกพูดแบบกว้างๆคุมเอามาตอบรายละเอียดคุณเอาหลักการมาตอบรายละเอียดไม่ได้ผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันสมมุติรถผมเสียผมจอดอยู่หน้าอู่เนี่ยผมก็วิ่งเข้าไปในอู่บอกเนี่ยผมมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยรถผมสตาร์ทไม่ติดเนี่ยช่างช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่าที่มันสตาร์ทไม่ติดเนี่ยเพราะสตาร์เตอร์มันเสียหรือแบตมันเสียถ้าสตาร์เตอร์เสียผมจะทิ้งรถไว้ที่อู่แล้วเดี๋ยวผมนั่งแท็กซี่ไปเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่ทันละแต่ถ้าเกิดว่าแบตเสียนะเปลี่ยนแบตให้ผมเดี๋ยวนี้เลย10 นาทีคุณตอบผมมาว่าตกลงอะไรเสียแน่อันนี้คือคำถามแบบเฉพาะเจาะจงถูกไหมครับผมต้องการรู้ว่ารถผมมันเสียตรงไหนผมจะได้ทำตัวให้ถูกถ้าอันนี้เสียผมจะได้ทำอย่างหนึ่งถ้าอันนี้เสียผมจะได้ทำอย่างหนึ่งแต่ช่างกลับตอบแบบกว้างๆบอกอู่เราดูแลลูกค้าทุกคนเท่าเทียมกันยุติธรรมไม่มีการโกงไม่มีการเอาอะไรปลอมมาใส่อย่างนี้ผมก็บอกหยุดก่อนผมต้องการรู้ว่ารถผมเนี่ยสตาร์เตอร์เสียหรือแบตเสียคุณตอบผมมาแค่นี้ไอ้ช่างก็กลับไปพูดไม่ยอมตอบกลับไปพูดหลักการบอกเนี่ยนโยบายของอู่การดูแลลูกค้าเนี่ยมี1 2 3 4ราคายุติธรรมไม่โกงลูกค้าหนึ่งคืออันนี้คือการเอาหลักการมาตอบรายละเอียดมันไม่ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่จัสตินทรูโดทำผมถามว่าอันเนี้ยทำได้ไหมมันเป็นการตอบหรือพูดแบบกำปั้นทุบดินพูดแบบภาษาชาวบ้านคือการตอบไม่ตรงคำถามนะครับเนี่ยคือการตอบไม่ตรงคำถามเขาถามเรื่องหนึ่งคุณไปตอบอะไรก็ไม่รู้ไปพูดอย่างเงี้ย2เกิดจากการจัสตินทรูโดเนี่ยไม่เข้าใจหลักการทางการทูต diplomatic protocol หรือหลักการทางการทูตเขามีอยู่แล้วผมยกตัวอย่างกรณีที่ไบเดนเป็นประธานาธิบดีใหม่ๆเนี่ยก็จะมีการประชุมระหว่างจีนคณะจีนกับสหรัฐครั้งแรกแอนโทนีบลิงเคนที่บินไปคุยกันที่阿拉斯加ที่มีหวังอี้กับหยางเจียซือไปคุยเนี่ยพอคุยกันนั่งสองข้างเนี่ยช่างภาพนักข่าวทั่วโลกเป็นร้อยเลยเขาซัดกันเลยอเมริกาอัดใหญ่จีนในเรื่องเนี้ยทุกครั้งอเมริกาจะอัดจีนก็จะคุยเรื่องฮ่องกงไต้หวันซินเจียงทิเบตอะไรเงี้ยจีนหยางเจียซือก็อัดกลับเลยบอกอเมริกาเนี่ยไม่มีสิทธิ์พูดแทนชาวโลกนะคุณดูแลประเทศตัวคุณให้ดีซะก่อนคุณมาพูดเรื่องไอ้สิทธิมนุษยชนอะไรเนี่ยสิทธิไอ้คนผิวดำในประเทศคุณเป็นยังไง
Black Lives Matter ไปดูตรงนั้นก่อนคุณไม่ได้เป็นตัวแทนชาวโลกไอ้สิ่งที่คุณพูดเนี่ยไอ้ International Rule Based Order เนี่ย International ของคุณเนี่ยมันมีกี่ประเทศมันเป็นตัวแทนของชาวโลกหรือเปล่าองค์กรชาวโลกนี่ก็มีอยู่คือ UN นี่เสร็จปุ๊บพอตรงเซสชันนี้จบใช่ไหมอันนี้คือการโชว์ผู้สื่อข่าวใส่กันเต็มที่พอเซสชันนี้จบผู้สื่อข่าวออกไปเขาปิดห้องประชุมคุยกันตอนนี้แหละเป็น off the record เขาอันนี้คือการหาลือจริงๆแล้วว่าอะไรเสร็จแล้วเขาก็จะคุยกันว่าอะไรจะเปิดเผยอะไรไม่เปิดเผยนะแล้วออกมาเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างแถลงเฉพาะสิ่งที่เปิดเผยสิ่งที่ไม่เปิดเผยก็จะไม่แถลงอันนี้หลักการนี้ทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมดจัสติน ทรูโดก็รู้ผมไม่เชื่อว่าแกไม่รู้การที่แกจะมาอ้างแบบนี้บอกว่าแคนาดาเราเชื่อมั่นในการพูดแบบแฟร์เปิดเผยตรงไปตรงมาผมรู้อะไรประชาชนผมต้องรู้ด้วยไม่ใช่แกพูดอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าแกไม่เข้าใจ diplomatic protocol หรือธรรมเนียมปฏิบัติพิธีการทางการทูตแต่จริงๆเนี่ยไม่มีใครเชื่อหรอกผมก็ไม่เชื่อว่าแกไม่เข้าใจแกรู้ครับแต่แกตีกินแกจะหาคะแนนเสียงแกตีกินเสร็จแล้วพอโดนจับได้เนี่ยสีก็ถามแกตรงๆเนี่ยแกก็ตอบแบบเนี้ยแกตอบแบบเอาหลักการมาตอบรายละเอียดอะซึ่งมันปล่อยไก่อะซึ่งมันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ก็ตรงนี้ก็เลยผมว่าแกก็เสียนะพอจัสติน ทรูโดเดินไปสีก็เดินออกจากซีนแล้วได้ยินคำอยู่คำหนึ่งที่เขาพูดออกมาเป็นคีย์เวิร์ดเลยแกพูดว่าเหินเทียนเจินหมายถึงว่าถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือเทียนเจินนี่คือ naive ก็ภาษาไทยนี่ก็เหมือนกับว่าอ่อนโลกอ่อนโลกเยาว์วัยถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านนะแบบไม่ให้เกียรติกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าไก่อ่อนคุณเป็นผู้นำเนี่ยคุณพูดอย่างนี้เนี่ยคุณแบบเหมือนกับแบบมันไม่มีลีลาเลยมันดูแล้วแบบใช่ไหมฮะเพราะตรงนี้เนี่ยพอจัสติน ทรูโดไล่ยาวเนี่ยบอกว่าในแคนาดาเราเปิดเผยพูดเป็นหลักการอ่ะอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยหวังว่าเราจะทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ถึงแม้จะมีความแตกต่างสีแกถึงหยุดเลยไม่ใช่ละสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราคุยกันคุณจะคุยอะไรแกบอกว่าเซียนช่วงเจ้าเถียวเจี้ยนคุณจะคุยอะไรคุณต้องมีกรอบคุณไปทำงานมาก่อนคุณไปทำกันบ้านมาก่อนคุณจะคุยเรื่องนี้กรอบมันเป็นอะไรคืออะไรเรามาคุยกันเป็นประเด็นไม่ใช่ว่าเจอกันแล้วก็จะคุยหลักการพูดกว้างๆอย่างเดียวมันไม่ใช่อ่ะนี่ไงตรงนี้ไงประธานาธิบดีสีก็ถึงพูดว่าทรูโดเนี่ยเขินเทียนเจินหรือว่าอ่อนโลกตรงเนี้ยออกไปซึ่งออกไปพอข่าวมันออกไปมันก็เห็นจัสติน ทรูโดเนี่ยมันก็จะดูไม่ดีนะดูไม่ดีแต่ว่าทั้งสื่อแคนาดาเขาเข้าข้างกันนะเขาก็รีบไปออกข่าวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่สีเนี่ยที่ไม่พอใจเนี่ยมันเกิดมาจากว่าประเด็นที่ทรูโดไปถามเนี่ยเขาไปถามเรื่องเขาพูดกับสีว่าจีนเนี่ยเข้าไปแทรกแซงการเลือกตั้งในแคนาดาไปพูดอย่างนี้ทีนี้พอข่าวมันออกมาทางสื่อจีนเขาก็เลยไม่พอใจเขาก็ไปออกข่าวในลักษณะนี้จริงๆมันคุยกันหลายเรื่องนะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี่มันคุยกว้างๆนะทั่วๆไปเขาคุยกันเรื่องรัสเซียยูเครนด้วยนอร์ทโคเรียเซาท์โคเรียด้วยแล้วก็ COP15 Summit ในมอนทรีออลแต่ว่าสื่อออสเตรเลียเนี่ยไปจับประเด็นนี้คือจะช่วยทรูโดบอกว่าสีไม่พอใจเพราะว่าทรูโดเนี่ยไปพูดเรื่องหาว่าจีนแทรกแซงการเลือกตั้งอเมริกาสีเลยโกรธเนี่ยมันก็ออกมาอย่างนี้เนี่ยสื่อมันก็มีเลือกข้างนะผมก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังทีนี้ผมก็จะย้อนไปดูประวัตินิดหนึ่งว่าทรูโดแกเคยไปทำอะไรอย่างนี้ป่ะปรากฏว่ามีครับคือที่แกแสดงออกลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งเดียวก่อนหน้านี้จีนกับแคนาดาเคยมีเคสกันจำได้ไหมเมื่อวันโจลูกสาวของเหรินเจิ้งเฟยของหัวเว่ยเนี่ยแต่คนไทยเรียกหัวเว่ยจริงๆแล้วบริษัทชื่อหัวเว่ยจงหวาเหยวเว่ยเนี่ยหัวเว่ยผมเรียกหัวเว่ยตามคนไทยแล้วกันลูกสาวหัวเว่ยเขานั่งไปทานสิทธิ์เครื่องที่แคนาดาไปจับเขา อเมริกาสั่งให้จับก็เป็นเคสกันแล้วก็มันมีเคสหนึ่งทางทรูโดเนี่ยเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโดนตรวจสอบนะสภาก็ตรวจสอบเรื่องครอบครัวของทรูโดพ่อแม่พี่น้องได้รับเงินจากองค์กร charity องค์กรหนึ่งเป็นเงิน 425,000 เหรียญสหรัฐเข้าบัญชีเครือญาติของทรูโดเสร็จแล้วต่อมาเนี่ยองค์กร charity องค์กรเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลแคนาดา912 มิลเลียน
912 ล้านตอนหลังเรื่องนี้มันก็เป็นข่าวขึ้นมาเขาก็เลยมีการสอบสวนกันทรูโดเนี่ยมีเวลาก่อนจะขึ้นให้การเนี่ยมีเวลาเตรียมตัว1 เดือนที่จะหาหลักฐานอะไรพอคุยกันเนี่ยเขาก็ถามตรงเลยบอกว่าท่านนายกมีข่าวเนี่ยเรื่องครอบครัวของท่านเนี่ยรับเงินจากองค์กร charity องค์กรเนี่ย$425,000จริงหรือไม่จริงทูโดแกก็มาฟอร์มเดียวกับแกตอบสีแกเอาหลักการกว้างๆมาตอบแกพูดน้ำท่วมทุ่งโอ้อย่างงู้นอย่างนี้บอกว่าไอ้คนถามเนี่ยเขาก็ถามจี้บอกว่าจริงหรือไม่จริง425,000ถ้าไม่จริงคุณได้รับหรือไม่รับถ้ารับเป็นเงินเท่าไหร่จริงหรือไม่ตอบมาแกก็ไม่ยอมตอบแกก็บอกว่าเฉยๆไปพูดเรื่องครอบครัวผมพ่อแม่ผมพี่น้องผมทำงานด้วยความยากลำบากเก็บเงิน คนถามมาบอกหยุดตอบมาคุณได้รับเงินจากองค์กรนี้เท่าไหร่คือกัดไม่ปล่อยอ่ะคุณเฉยๆไม่ได้จัสตินทรูโดแกก็พูดไปเรื่อยของแกน้ำทุ่มๆแกไม่ตอบสุดท้ายแกก็บอกว่าคนนี้เขาจี้เขาถามคำเดียวเท่าไหร่คุณไม่ต้องมาพูดเรื่องอื่นเท่าไหร่คุณไม่ต้องมาพูดเรื่องอื่นพูดอะไรมาก็บอกเท่าไหร่จนสุดท้ายแกก็บอกว่าตัวเลขพวกนี้มันสื่อมวลชนมันมีอยู่แล้วเดี๋ยวผมไปเอามาให้คุณได้คนถามก็จี้ต่อคุณมีเวลาเตรียมตัวมาตั้งเดือนนึงอ่ะคุณบอกสื่อมวลชนก็มีข้อมูลอ่ะคุณก็ตอบมาสิว่าเท่าไหร่หรือคุณไม่รู้คุณบอกสื่อมวลชนไม่ให้ตอบแล้วเดี๋ยวคุณจะไปเอาข้อมูลมาให้คำถามง่ายๆเลยเงิน$425,000เนี่ยเขาโอนองค์กรเนี้ยโอนให้ครอบครัวจริงคุณจริงหรือเปล่าทำไมคุณไม่พูดตัวเลขอ่ะคุณบอกว่าสื่อมีใครก็มีแล้วทำไมคุณไม่รู้อ่ะคุณมันแกก็ไปไม่ได้อ่ะแกก็ไปไม่ได้แล้วเวลาแกแถลงนะแกพูดแบบไม่สนใจอ่ะคนถามก็จะถามอะไรแกก็จะแบบแกก็อยากจะตอบในสิ่งที่แกอยากจะตอบอ่ะอย่างที่ผมบอกเนี่ยตอบไม่ตรงคำถามอ่ะ มันก็ออกมาแบบผมว่านี่แหละการที่สีจิ้นผิงแกพูดว่าจัสตินทรูโดเนี่ยเทียนเจินหรืออ่อนโลกเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์เลยนะโอ้โหผู้นำระดับประเทศหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าอะไรดีค่อนข้างจะเสียเครดิตพอสมควรแล้วอีกอย่างมันเป็นการส่งสัญญาณในการเมืองระดับโลกเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณไปถึงสหรัฐอเมริกาด้วยนะตอนเนี้ยคือมาสมัยก่อนเนี่ยอเมริกาและบริวารเนี่ยก็รวมพวกแท็กทีมกันเล่นงานประเทศนู้นประเทศนี้ตอนนี้คุณดูแล้วกันว่าลูกน้องคุณเนี่ยโดนบ้างแล้วโดนกลับบ้างแล้วก็อันนี้จัสตินทรูโดก็ผมขอพูดแค่นี้ละกันไม่อยากวิเคราะห์อะไรมากลึกไปกว่านี้จริงๆก็มันก็มีอะไรสนุกอีกหลายอย่างนะแต่ว่าเวลาเราก็ไม่พอละผมก็จะขอจบคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์เรื่องประชุมเอเปกเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมเจ้าชาย MBS ของซาอุดิอาระเบียมาด้วยตอนแรกผมเห็นรูปผมเห็นข่าวเจ้าชายเดินลงจากเครื่องบินผมก็ยังงงนี่มันประชุมเอเปกหรือโอเปกกันวะเนี่ยทำไมซาอุถึงมามันประชุมด้วยมันไม่ใช่โอเปกนะตอนหลังถึงได้รู้ว่าอันนี้มาในฐานะแขกรับเชิญส่วนตัวซึ่งผมคิดว่าซาอุเนี่ยต่อไปเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวคอยดูกันเพราะว่าเจ้าชายองค์เนี้ยก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงนะแล้วก็มองออกแล้วล่ะว่าซาอุเนี่ยจะขายน้ำมันอย่างเดียวไม่ได้ต่อไปเนี่ยเขาจะไปหันไปใช้ EV หันไปใช้พลังงานทดแทนมีอะไรเทคโนโลยีอะไรอื่นมาอีกเยอะแยะนะฮะซาอุเนี่ยขณะตอนนี้ยังมีเงินอยู่เนี่ยต้องปรับตัวยังไงถึงจะพัฒนาประเทศที่จะจับกระแสความทันสมัยและโตไปพร้อมๆกับโลกนี้ได้เดี๋ยวลองมาฟังเรื่องเอเปกคุยกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ